ภาพจำของเมืองท่าในทะเลแคริบเบียนช่วงศตวรรษที่ 17 มักหนีไม่พ้นโจรสลัดจอมโหดและหีบสมบัติแต่เบื้องหลังฉากหน้าของพอร์ตรอยัลมหานครที่เคยถูกตราหน้าว่าเลวทรามที่สุดในโลกกลับซุกซ่อนความจริงที่ดำมืดกว่านั้นมากเมืองแห่งนี้ไม่ได้เติบโตด้วยดาบของโจรสลัดเพียงอย่างเดียวครับแต่ว่ามีความลับทางภูมิศาสตร์ตลาดค้ามนุษย์ขนาดใหญ่และความฟุ้งเฟ้อสุดโต่งก่อนที่ทุกอย่างจะถูกธรรมชาติพิพากษาและกลืนกินลงสู่ก้นสมุทรภายในเวลาเพียงเสี้ยวนาทีคลิปนี้จะพาทุกคนไปสืบสวนรากฐานความมั่งคั่งและกระเทาะเปลือกความจริงของมหานครแห่งนี้ไปพร้อมกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปก่อนที่ความมั่งคั่งจะมาเยือนพื้นที่บริเวณนี้เป็นเพียงสันทรายแคบๆยาว9ไมล์หรือประมาณ14กิโลเมตรที่เรียกว่าพาลิเซโดที่ชาวพื้นเมืองทิโนใช้เป็นค่ายพักแรมชั่วคราวเพื่อหาปลาและเมื่อจักรวรรดิสเปนแผ่อำนาจเข้ามาในปี 1494 พวกเขาก็ใช้พื้นที่ปลายแหลมแคกเวย์เป็นเพียงจุดซ่อมบำรุงและอุดรอยรั่วใต้ท้องเรือเท่านั้นแต่เมื่อประวัติศาสตร์พลิกผันในปี 1655 เมื่อกองทัพอังกฤษนำโดยโอลิเวอร์ครอมเวลบุกยึดเกาะจาเมกาสำเร็จสิ่งที่ทำให้อังกฤษเปลี่ยนสันทรายแห่งนี้เป็นเมืองท่าที่เติบโตเร็วที่สุดคืออ่าวจอดเรือของพอร์ตรอยัลมีระดับความลึกของน้ำที่ลาดดิ่งลงไปถึง 30-60 ฟุตแบบฉับพลันทันทีที่พ้นจากชายฝั่งและด้วยความได้เปรียบนี้ทำให้เรือรบฟรีเกตหรือเรือสินค้าขนาดใหญ่สามารถจอดเทียบท่าแนบกับสะพานปลาได้โดยตรงการขนถ่ายทองคำทาสและสินค้าจึงเป็นไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้เรือบดลำเล็กถ่ายเทสินค้าเหมือนกับท่าเรืออื่นดังนั้นพอร์ตรอยัลจึงกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนความมั่งคั่งของจักรวรรดิโดยในช่วงยุคทองเมืองแห่งนี้มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นถึงราว 6,500 ถึง 7,000 คนซึ่งถือว่าแออัดมากเมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่เพียง 51 เอเคอร์หรือประมาณ 127.5 ไร่ช่วงแรกอังกฤษประสบปัญหาขาดแคลนทหารป้องกันเมืองจากสเปนทางการจึงออกหนังสืออนุญาตทำสงครามเรือส่วนบุคคลหรือ Letters of Marque ให้กับกลุ่มโจรสลัด Brethren of the Coast เพื่อให้กำลังทหารเพียงพอที่จะต้านทานสงครามนี่จึงเกิดเป็นระบบการบังคับค้าที่พ่อค้าสนับสนุนทุนให้โจรสลัดไปปล้นและรับซื้อของโจรราคาถูกมาขายต่อขณะเดียวกันกองกำลังทหารก็เพียงพอที่จะสู้รบรับมือกับทหารสเปนได้วีรบุรุษที่โด่งดังที่สุดคือเซอร์เฮนรี่มอร์แกนผู้สร้างวีรกรรมที่ทะเลสาบมาราไกโบเมื่อกองเรือถูกปิดล้อมโดยเรือรบสเปนมอร์แกนสร้างเรือไฟโดยใช้ท่อนไม้ตั้งขึ้นและสวมหมวกให้ดูเหมือนกะลาสีเรือประจำการอยู่กลลวงนี้หลอกให้เรือรบสเปนอย่างแมกดาเลนเดินเรือเข้ามาเพื่อทำการต่อสู้ก่อนที่มอร์แกนจะจุดชนวนระเบิดเผาเรือรบสเปนจนราบคาบเมื่อเวลาผ่านไปรัฐบาลอังกฤษหันมาสนับสนุนการค้าเสรีและเริ่มกวาดล้างโจรสลัดการกวาดล้างนี้นำไปสู่การต่อสู้ของสลัดหญิงอย่างแอนบอนนี่และแมรี่รีดที่แต่งกายเป็นชายและจับอาวุธยืนหยัดสู้อย่างห้าวหาญในเดือนตุลาคมปี 1720 ในขณะที่โจรสลัดชายคนอื่นซ่อนตัวใต้ท้องเรือวีรกรรมของพวกเธอแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคมยุคนั้นที่ผู้คนพร้อมจะกบฏต่อบรรทัดฐานและอำนาจรัฐฉากหลังที่ค้ำจุนเศรษฐกิจของพอร์ตรอยัลอย่างแท้จริงคือความโหดร้ายของระบบทาสทรัพย์สินมหาศาลไม่ได้มาจากทองคำเพียงอย่างเดียวแต่เมืองนี้ยังทำหน้าที่เป็นสถานีค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษบริษัท Royal African Company ซึ่งมีดยุคแห่งยอร์กเป็นผู้อยู่เบื้องหลังได้รับสิทธิผูกขาดขนส่งมนุษย์นับแสนคนจากแอฟริกาทาสชาวแอฟริกันจะถูกประทับด้วยเหล็กร้อนเป็นตัวอักษร DY มาจาก Duke of York หรือ RAC ที่ย่อมาจาก Royal African Company ที่หน้าอกเพื่อลดทอนความเป็นมนุษย์ให้เป็นเพียงทรัพย์สินก่อนจะถูกส่งประมูลขายตามไร่อ้อย
รากฐานของระบบทุนนิยมระดับโลกในยุคแรกเริ่มถูกสร้างขึ้นบนความทุกข์ทรมานและการขูดรีดมนุษย์มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าช่วงปลายศตวรรษที่ 17 บริษัทนี้ได้ทำการขนส่งทาสชาวแอฟริกันนับแสนคนข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกท่ามกลางสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายจนมีอัตราการเสียชีวิตระหว่างทางสูงถึง20%เงินตราที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้พอร์ตรอยัลกลายเป็นเมืองที่มีการใช้จ่ายอย่างบ้าคลั่งประชากรใช้จ่ายด้วยเหรียญเงินและทองคำสวมใส่เสื้อผ้าใหม่หรูหราที่นี่มีร้านเหล้าบ่อนพนันและซ่องโสเภณีถึง25%หรือพูดง่ายๆคือจะมีอาคารธุรกิจสีเทานี้1หลังในทุกๆอาคาร4หลังบันทึกของชาวเลสลีย์ระบุว่าโจรสลัดบางคนมีเงินมหาศาลจนสามารถถลุงเงิน 2,000 ถึง 3,000 เหรียญในคืนเดียวและมีการซื้อไวน์ถังใหญ่มาตั้งกลางถนนและบังคับให้คนที่เดินผ่านต้องดื่มความเสเพลแผ่ซ่านไปทั่วจนมีบันทึกว่าแม้แต่นกแก้วยังมารวมตัวดื่มเบียร์เอลที่เหลือทิ้งตามร้านเหล้าไม่แพ้บรรดามนุษย์ขี้เมาท่ามกลางเสียงชนแก้วไม่มีใครตระหนักเลยว่าเมืองกำลังตั้งอยู่บนระเบิดเวลาทางธรณีวิทยาที่รอวันปะทุเช้าวันอังคารที่ 4 มิถุนายน ปี 1692 ท้องฟ้าสดใสและไร้ลมศาสนาจารย์เอมมานูเอลฮีทกำลังสนทนากับจอห์นไวท์ประธานสภาของเกาะเมื่อแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนประธานไวท์ตอบด้วยความชะล่าใจว่าแผ่นดินไหวเดี๋ยวก็จบแต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาโบสถ์และหอคอยก็ถล่มลงแผ่นดินไหวขนาด 7.5 แมกนิจูดเข้าถล่มเมืองอย่างเต็มเหนี่ยววิทยาศาสตร์อธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์ดินทรายเหลวเมื่อทรายอุ้มน้ำถูกเขย่าอย่างรุนแรงมันกลายสภาพเป็นโคลนเหลวอาคารและผู้คนถูกสูบจมดิ่งลงไปผู้คนจำนวนมากถูกสูบลงไปในดินจนเหลือเพียงศีรษะที่โผล่พ้นพื้นขึ้นมาและบางศีรษะก็ถูกสุนัขจรจัดกัดกินตามมาด้วยคลื่นยักษ์สึนามิที่ซัดเรือรบลอยข้ามหลังคาบ้านเรือนท่ามกลางหายนะลูอิสกันดี้ถูกแผ่นดินแยกสูบกลืนลงไปมิดหัวแต่แผ่นดินไหวระลอกต่อมาได้พ่นเขากระเด็นตกลงทะเลจนรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพียง4นาทีพื้นที่กว่า60%ของพอร์ตรอยัลพร้อมด้วยชีวิตผู้คนกว่า 2,000 คนถูกกลืนหายไปใต้ท้องทะเลตลอดกาลและหลังจากเหตุการณ์สลดในวันนั้นยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกราว 3,000 คนจากโรคระบาดและพิษบาดแผลจากเหตุการณ์หลายร้อยปีต่อมาพอร์ตรอยัลใต้น้ำกลายเป็นขุมทรัพย์ทางโบราณคดีที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสภาพแวดล้อมที่ปราศจากออกซิเจนใต้โคลนทะเลช่วยรักษาสภาพของอินทรียวัตถุได้อย่างน่าทึ่งในปี 1959 นักสำรวจเอ็ดวินลิงค์ค้นพบนาฬิกาพกทองเหลืองโบราณซึ่งภาพเอ็กซเรย์เปิดเผยให้เห็นเข็มนาฬิกาที่หยุดนิ่งในเวลา 11:43 นาทีพอดีซึ่งเป็นหลักฐานที่ตรึงเวลาแห่งความตายของเมืองไว้นับตั้งแต่วันเกิดเหตุการขุดค้นยังพบถังขยะที่มีเศษเส้นผมและหนวดเคราที่เพิ่งตัดทิ้งไว้รวมไปถึงตลับและหวีกระดองเต่าวัตถุโบราณบางชิ้นยังสลักตราประจำตระกูลของเซอร์เฮนรี่มอร์แกนไว้อย่างชัดเจนสิ่งเหล่านี้สะท้อนภาพชีวิตที่ถูกหยุดเวลาไว้ในพริบตาจนได้รับการขนานนามว่าเป็นปอมเปอีแห่งแคริบเบียนหลังแผ่นดินไหวความพยายามบูรณะเมืองต้องพังทลายลงอีกครั้งด้วยอัคคีภัยครั้งใหญ่ในปี 1703 และพายุเฮอริเคนอีกหลายระลอกจนผู้คนต้องอพยพไปตั้งเมืองใหม่ที่สเปนิชทาวน์และในที่สุดก็ย้ายไปที่คิงสตันซึ่งกลายเป็นเมืองหลวงของจาเมกาในเวลาต่อมาแม้ว่าภายหลังทหารเรือจะเข้ามาใช้พื้นที่แต่ว่าแผ่นดินไหวในปี 1907 ก็ยังทำให้กิดดี้เฮาส์อาคารคลังแสงอิฐทรุดตัวเอียง 15-20 องศาซึ่งยังคงตั้งตระหง่านท้าทายแรงโน้มถ่วงมาจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวของพอร์ตรอยัลนั้นสะท้อนให้เห็นผลลัพธ์ของระบบทุนนิยมที่เติบโตบนการเอารัดเอาเปรียบแรงงานความเหลื่อมล้ำทางสังคมและการเพิกเฉยต่อความเปราะบางของธรรมชาติการถมทะเลและสร้างเมืองใหญ่บนพื้นที่อ่อนไหวทางธรณีวิทยานำมาซึ่งหายนะที่ไม่อาจประเมินค่าได้จากเมืองที่ร่ำรวยที่สุดสู่ซากปรักหักพังใต้บาดาลที่องค์การยูเนสโกประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2025 วันนี้พอร์ตรอยัลเหลือเพียงสถานะหมู่บ้านชาวประมงอันเงียบสงบปัจจุบันรัฐบาลจาเมกาได้ร่วมมือกับนักลงทุนนานาชาติในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบริเวณท่าเรือแห่งนี้เพื่อยกระดับให้เป็นจุดหมายปลายทางของเรือสำราญเชิงอนุรักษ์ประวัติศาสตร์โดยมุ่งหวังที่จะบอกเล่าความจริงในอดีต
และฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป